บ้านหลังนี้นี่พี่เหลียงเพิ่งเข้ามาอยู่เลยใช่ไหมฮะใช่ครับเพิ่งอยู่ได้ไม่ถึงปีครับก็ช่วงโควิดเนี่ยแหละครับครับผมแล้วก็เห็นว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยด้านหน้าที่เราเห็นเป็นอพาร์ตเมนต์ตรงนี้ก็เป็นส่วนพื้นที่ของบ้านพี่เหมือนกันนะฮะใช่ครับก็จริงๆต้องบอกว่าสัก25 ปีก่อนคุณแม่ผมทำอพาร์ตเมนต์ตึกหน้าครับก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับสัก15 ปีก่อนเผอิญได้ที่แปลงเนี้ยครับถัดมาผมก็เลยมีโอกาสได้ออกแบบตึกนี้ครับแล้วก็เมื่อสัก5 ปีก่อนก็ได้ที่แปลงนี้ตามมาครับก็ค่อยๆได้มาทีละแปลงก็มาปลูกบ้านตรงนี้ครับก็ค่อยๆได้ที่มาเป็นสเต็ปเลยแล้วเหมือนพื้นที่ก็ดูจะขนาดใกล้ๆกันด้วยนะพี่นะคือขนาดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยประมาณ130 ตารางวาครับ130 ตารางวาที่มาที่ไปของการเริ่มต้นสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นยังไงครับก่อนหน้านี้พี่อยู่คอนโดครับอยู่คอนโดมาตลอดผมอยู่คอนโดในเมืองมาเกือบ20 ปีคือตั้งแต่ตอนจบครับก็อยู่มาเรื่อยครับแล้วก็เมื่อสัก5-6 ปีก่อนอะไรเงี้ยคุณพ่อผมไม่ค่อยสบายเราก็เลยถ้าอย่างนั้นน่าจะมาอยู่ด้วยกันดีกว่ามันจะได้ดูแลกันได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยตั้งใจว่าจะทำบ้านที่แบบรับกับครอบครัวใหญ่ได้คือมีพ่อแม่ผมมีพ่อแม่ภรรยาผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีลูกๆผมอีก3 คนเนี่ยก็เลยออกแบบบ้านเนี้ยให้รองรับคนที่อยู่ได้ทั้ง9 คนนะครับว่าก็ปลูกบ้านไปนิดหน่อยก็ไม่ทันคุณพ่อผมเสียไปก่อนครับก็ย้ายเข้ามาอยู่ครับมาอยู่กัน8 คนครับโอ้ถือว่าเป็นบ้านที่สมาชิกเยอะมากนะฮะคุ้มสำหรับที่ดิน130 ตารางวาครับพื้นที่ใช้สอยนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่650ครับ650ครับแล้วสมาชิก8 คนเนี่ยมีกี่ห้องนอนพี่ก็มีเท่าไหร่ผมต้องนับเหมือนกันนะเนี่ยมี6 ห้องนอน6 ห้องนอนผมพยายามจะออกแบบบ้านนี่มันพอดีคือห้องพอดีใช้แล้วก็พยายามจะไม่มีห้องอะไรที่มันซ้ำซ้อนกันมากเวลามีอะไรผมก็พยายามแบบมีให้ดีที่สุดแต่มีอันเดียวเช่นแบบมีทีวีผมก็จะซื้อทีวีที่มันใหญ่ที่สุดอันเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่บอกว่าทุกห้องมีแล้วกลายว่าไม่ได้เจอกันเนี่ยครับครับผมในส่วนของด้านหน้าเนี่ยที่ต้องขอพูดถึงก่อนก็คือมาดูเป็นกล่องนะพี่เราก็มองไม่เห็นอะไรเลยด้านบนมีเจาะช่องแล้วก็ด้านล่างมันจะเป็นแนวของผนังก่ออิฐแบบนี้นะครับรวมไปถึงด้านหลังของตัวพื้นที่จอดรถซึ่งผมว่าความน่าสนใจก็คือการเลือกใช้อิฐของพี่เนี่ยแต่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงขอพูดถึงตรงนี้ก่อนที่ว่าเหมือนพี่เรียงให้มันแบบบุ๋มเข้าไปแล้วก็เป็นตัวอักษรพอสำเพาฮะอันนี้คือชื่อบ้านนะครับพี่ก็สุดท้ายเป็นชื่อบ้านนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นตัวอักษรแรกของชื่อลูก3 คนครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าอยากจะให้มีองค์ประกอบของบ้านที่มันผูกพันกับลูกครับมันก็เป็นเรื่องที่แบบบอนดิ้งกับชีวิตลูกๆไว้นิดหนึ่งก็ดีครับแล้วก็ขยับมาส่วนของที่เป็นฉากหลังของตัวที่จอดรถตรงนี้นะฮะมันจะมีรูปแบบการเรียงอิฐที่โอ้โหมันมีแพทเทิร์นนะพี่แล้วก็มีลักษณะทำให้เกิดเป็นเหมือนช่องลมที่สามารถถ่ายเทไปด้วยครับก็คือผมอยากจะทำให้ที่นี่มันดูเรียบง่ายสบายๆทนๆนะครับคือยิ่งเก่ายิ่งสวยเวลามีคราบมันก็ยังดูโอเคกับมันอยู่อะไรเงี้ยและสิ่งที่มันเหมาะสมที่สุดในเมืองไทยก็ไม่พ้นอิฐแหละครับอิฐที่ใช้เนี่ยเขาเรียกว่าอิฐโบราณมือชื่อมันบอกอยู่แล้วมันอัดด้วยมือมันจะไม่แน่นเหมือนอัดเครื่องนะครับแล้วก็ตัวอิฐมันจะมีให้ความหนาแล้วก็เวลามันเผาครับมันจะมีให้แบบบุ๋มไปนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอัดด้วยมือจะไม่แน่นมันจะไม่เหมือนอิฐรีดนะถ้าเป็นอิฐรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นรีดผ่านไดมามันก็จะเห็นเป็นเส้นๆนะฮะหรือบางทีก็มีรูตรงกลางอันนี้เป็นอิฐแบบโซลิดนะครับเวลาโซลิดปุ๊บมันก็จะแบบเวลาเข้ามุมมันจะเห็นเนื้อมันดูหน่อยนะพี่อย่างเงี้ยมันจะเห็นเนื้อมันว่าไอ้ก้อนนี้มาทับฝั่งนี้อันนี้ทับฝั่งนี้อะไรเงี้ยครับแต่มันจะบุ๋มลงไปหน่อยนะพี่ใช่ครับก็เป็นบุ๋มมี texture เวลาเล่นแสงหรือเจอแดดอะไรเงี้ยมันก็เห็นดีแล้วความที่มันมิติมันลึกครับมันก็ทำให้เห็นตัวอักษรได้ง่ายขึ้นอย่างผนังด้านนี้เนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะก่อแล้วก็ทำให้มันมีลักษณะของช่องที่แบบลมผ่านไปได้ด้วยฮะก็เป็นเรื่องของการทิศทางลมอะไรอย่างนี้เลยป่ะพี่ใช่ครับจริงๆด้านนี้เป็นทิศที่เหนือนะครับเหนือกับใต้จริงๆมันก็เป็นทิศที่ลมพอจะผ่านกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างผมเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยผมอยากจะเห็นแวบๆออกมาว่ามีใครมาบ้านหรือยังอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้คุณขับรถเข้ามาเนี่ยผมอยู่ข้างในผมเห็นเห็นรู้ว่าเป็นรถสีอะไรเงี้ยครับอย่างอันนี้ถามเพิ่มเติมไปเพราะว่าผมก็เคยไปดูบ้านที่แบบเนี่ยเขามีการก่ออิฐ
การวางอิฐอะไรแบบนี้แล้วเคยมีคนคอมเมนต์ถามมาก็เลยลองถามเทคนิคจากทางพี่ดูบ้างปกติเวลาทำผนังก่ออิฐแบบนี้เคยมีคนถามว่าวิธีการก่อมันเป็นยังไงมันใช้แบบเชื่อมกันด้วยยังไงให้มันทนอะไรเงี้ยอ๋อก็มีหลายวิธีนะครับจริงๆปกติผมเข้าใจว่าถ้าแก๊ปเห็นส่วนใหญ่มันจะเป็นแผงใหญ่ๆต่อเนื่องกันเยอะๆส่วนใหญ่ก็มักจะต้องมีรูแล้วก็ร้อยเหล็กเส้นนะครับกับปูนกาวอะไรเงี้ยมันก็จะยึดโยงกันแน่นแต่ว่าที่เนี้ยผมพยายามจะออกแบบให้มันสร้างง่ายๆบ้านเนี้ยนะก็จริงๆเสาอ่ะมันไม่ได้ห่างกันมากก็มันก็แข็งแรงพอที่ยึดโยงคือปกติการก่ออิฐมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเสาเอ็นคานเอ็นอยู่แล้วเพื่อไม่ให้มันกระพืออะไรเงี้ยครับอันนี้มันไม่ได้ห่างมากครับแล้วก็มันก็เป็นอิฐแบบก่อ2ชั้นจริงๆไอ้แผงแรกนี่ผมเป็นคนเรียงเองนะช่วงล่างมันก็จะแบบมันก็อยู่กันได้อ่ะจริงๆแล้วแบบไม่มีปูนกาวเลยยังพออยู่ได้มันมีความหนา2ชั้นแล้วก็วางรับน้ำหนักกันเองอะไรเงี้ยครับแต่ก็รู้สึกว่าพอพี่เอาบางก้อนเนี่ยฮะเรียงมาอีกแกนหนึ่งอะพี่มันเหมือนจะเป็นฟังก์ชันบางอย่างได้นะพี่เหมือนเอาอะไรมาห้อยหรือก็ห้อยก็ได้แล้วตั้งกล้องเซลฟี่อะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้นะพี่เซลฟี่ถ่ายจากด้านในอะไรเงี้ยครับทีนี้ในอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะถามพี่ก็คือการที่พี่ทำผนังด้านนี้ให้มันมีลักษณะของเสาเรียงซอยกันถี่ๆเกิดเป็นช่องแนวตั้งเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องมีเหตุผลบางอย่างที่มันไปเชื่อมโยงกับด้านในเดี๋ยวให้พี่เหลียงพาเข้าไปดูต่อเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเชิญนั้นหน่อยครับเข้ามามีขอดตรงกลางแล้วพี่ครับบรรยากาศดีเลยฮะก็คือตัวบ้านเนี่ยมันจะเป็นตัว U อย่างนี้เลยครับแล้วก็หันด้านตัว U เนี่ยไปทางอพาร์ตเมนต์เป็นด้านเดียวที่เราคอนโทรลได้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ออกแบบบ้านเป็นฟอร์มตัว U ก็คือเพื่อจัดการกับบริบทรอบข้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่3ด้านมันคอนโทรลไม่ได้นี่เป็นด้านเดียวแล้วก็จริงๆในเชิงทิศมันก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าตอนเช้าตรงนี้จะล่มผมก็เลยใช้นั่งเขียนหนังสือทานอาหารเช้าอะไรเงี้ยครับใช้ชีวิตตอนเช้าได้ดีครับก็จริงๆพอตอนบ่ายเย็นคล้อยไปเนี่ยตึกนี้กลายเป็นบังให้เราก็ถือว่าใช้ได้ครับอันนี้คือตะวันตกเลยใช่ไหมครับทำไมพี่ถึงเลือกให้ตัวขอดตรงกลางของพี่ครับมันมีรูปแบบเป็นการโรยพวกหินกรวดแบบนี้มีต้นไม้หนึ่งต้นตั้งไว้อยู่พยายามจะทำให้มันดูแลรักษาง่ายครับจริงๆขอดเนี่ยมันร่มตลอดทั้งวันถ้าไม่ได้โรยหินนะครับเป็นสนามหญ้าเนี่ยมันก็จะแบบขึ้นแล้วตายบ้างหลอมแหลมบ้างเป็นดินบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วตัวกรวดเนี่ยจริงๆแล้วผมซ่อนรางน้ำข้างในนะจริงๆผมมีรางน้ำรอบวิ่งรอบบ้านคือปกติบ้านมันจะมีแมนโฮใช่ไหมครับเป็นฝาระบายน้ำเป็นคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นตามริมรั้วนี่ผมซ่อนหมดเลยคือมาอยู่ใต้หินแล้วก็เอาตะแกรงเหล็กซ้อนซับอีกทีอะไรเงี้ยมันก็เลยเห็นเป็นเรียบๆต่อเนื่องกันหมดครับเป็นหนึ่งโจทย์เรื่องของการดูแลรักษาง่ายที่พี่บอกก็ใช่คือบ้านผมคนเยอะแล้วก็ภรรยาก็ดูแลลูก3คนอ่ะคือถ้าเกิดมันยังมีเรื่องอย่างนี้ต้องทำอีกมันก็ทำให้พลังชีวิตมันจริงพี่ต้นไม้อะไรพวกนี้ไม่ต้องตัดแต่งอะไรครับคือข้างหลังต้นไทรเกาหลีมันก็โตของมันไปใช่ไหมครับต้นไม้ยืนต้นจริงๆผมทั้งบ้านนี่ผมมีอยู่ต้นเดียวก็เป็นเหลืองปิดียาธรครับทำไมถึงเลือกเป็นต้นนี้ครับพี่ผมคำนวณแล้วว่าเวลามันโตเต็มวัยแล้วมันไม่เบียดบ้านมีข้อที่1ข้อที่2คือมันมีดอกสีเหลืองซึ่งมันจะออกทุกปีประมาณกุมภามีนาอันนี้อาจจะขึ้นมาปลูกนะมันเลยเห็นดอกเหลืองน้อยแต่ว่าก็ออกมาบ้างครับมันก็เป็นคล้ายๆเครื่องเตือนเราว่าแบบนี่มันครบปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับพอเมื่อกี้ที่พี่เหลียงพูดเรื่องของการแบบบำรุงรักษาง่ายไม่ต้องให้แฟนให้ภรรยามาคอยดูแลทำความสะอาดอะไรต่างๆมันเอาจริงมันก็สำคัญเหมือนกันนะพี่ก็สำคัญครับเรื่องอย่างที่บอกเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราเผลอทำหรือต้องทำมันทุกวันสะสมมันเป็นปีเป็นเวลาหลายๆปีปุ๊บมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตนะครับแต่คือเมื่อกี้คือพอเข้ามาผมเองก็คือมีคำถามว่าปกติบ้านที่มีเด็กผมเองก็มีลูกแล้วเงี้ย
ยังไงเบสิกก็ต้องแบบเฮ้ยเราต้องมีพื้นที่ให้เด็กๆเล่นอย่างน้อยสนามหญ้าต้องมาใช่ไหมพี่หรือแบบบางคนอาจจะแบบโอ้เรามีพื้นที่ขอดกลางแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบเขียวๆต้นไม้เยอะๆเลยอะไรเงี้ยครับสนามหญ้ามันจะมาชิดตัวบ้านไม่ได้แล้วมันก็ต้องมีร่องรางน้ำก่อนมีขอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างบ้านเราเนี่ยช่วงเช้านี่ก็ร่มหมดเลยมันจะปลูกหญ้าญี่ปุ่นหรือหญ้านวลน้อยไม่ได้มันต้องปลูกหญ้ามาเลที่เป็นใบใหญ่ๆครับเพราะหญ้ามาเลเวลาแบบมองใกล้ๆมันจะเห็นดินเห็นเลอะมันจะดูไม่ค่อยสวยครับแล้วเวลาสมมติจะมีแบบปาร์ตี้จะมีวางโต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ยจะลากไปลากมามันก็ไม่ได้อะแล้วก็อย่างบางทีเราจะแบบเกิดวันไหนนึกสนุกอะไรเงี้ยเอาแพยางเอาแบบสระว่ายน้ำเป่าลมอะไรมาวางก็วางได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเอาหญ้าเทียมมาปูก็ยังมีนะมีพัดกอล์ฟเล่นอะไรกันครับจริงๆบางทีเราเองก็อาจจะติดภาพว่าเฮ้ยถ้ามีขอดยังไงต้องขอปูหญ้าต้องขอต้นน้ำลงซึ่งสุดท้ายแล้วเราว่าเราปรับเปลี่ยนให้มันเป็นไปตามการใช้งานจริงๆดีกว่านะพี่นะหรือว่าตามสมาชิกในบ้านเรานี่นะครับก็ลานตรงกลางบ้านนี่เรียกว่ามันเป็นหัวใจของบ้านเป็นจุดศูนย์รวมทุกอย่างครับบ้านผมสมาชิกครอบครัวเยอะถ้ามาอยู่แล้วต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยได้เจอกันมันก็ไม่มีพอยที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็พยายามจะทำให้ตรงนี้มันเป็นที่ทำอะไรก็ได้นะครับแล้วตอนที่พี่ออกแบบบ้านหลังนี้นี่คือมีการคุยกับคนในบ้านยังไงบ้างคะมีความต้องการอะไรที่พิเศษไหมครับเพราะว่าจริงๆสมาชิกหลายคนแล้วก็เป็นแบบหลายเจเนอเรชันด้วยนะพี่ก็จริงๆคุยเยอะนะคุยตลอดนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าอย่างนี้เรียกว่าอะไร majority ของบ้านก็คือลูกๆอ่ะเด็กๆนี่ยากนะเพราะว่าชีวิตเขายังไม่แน่นอนอ่ะคือเรายังไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรทำอะไรในอนาคตอีก3ปี5ปี10ปีมันจะเป็นยังไงมันก็ยากเหมือนกันนะโลกทุกวันนี้มันเร็วมากเลยอย่าว่าแต่5ปีเลยเดือนหน้าอีก6เดือนหน้าจะเป็นยังไงเรายังไม่รู้เลยนะครับผมก็พยายามทำบ้านให้มันแบบ flexible อ่ะให้มันดูแลรักษาง่ายๆอยู่ที่นี่แล้วแบบมีพลังชีวิตในการที่จะทำอะไรอย่างอื่นสู้กับเรื่องอะไรยากๆข้างนอกอะไรเงี้ยครับก็พยายามคิดแค่นี้แหละครับอย่างพื้นที่ขอดบริเวณนี้เนี่ยผมจินตนาการภาพไปถึงเวลาฤดูกาลมันเปลี่ยนไปพี่อย่างเช่นเวลามันมีฝนตกลงมาความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นบริเวณขอดตรงนี้นี่มันเป็นยังไงบ้างครับพี่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราน่าจะสัมผัสถึงแบบโหความหลากหลายทางอารมณ์ได้เยอะเลยก็เปลี่ยนเยอะครับจริงๆตอนที่ย้ายเข้ามาที่บ้านนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็เหมือนกับเทสอะไรหลายๆเรื่องไปด้วยในตัวครับตรงนี้ก็พอนั่งได้ถ้าฝนตกพรำๆนะครับมันก็เป็นoutdoor ที่มีชายคาคุมอะไรเงี้ยถามว่าฝนตกแรงๆสาดไหมสาดบ้างครับตรงนี้ก็อาจจะสาดบ้างแต่มันทำให้เราใกล้ธรรมชาติขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยบางทีฝนตกพรำๆผมก็มานอนเล่นนะผมก็นอนตากฝนครับลูกก็เล่นตากฝนตรงเนี้ยมันไม่รู้สิพอมันเป็นขอดล้อมเนี่ยมันเหมือนกับไอ้ท้องฟ้าส่วนนี้มันเป็นของเรานิดนึงครับบางทีผมก็มานั่งมองดูแล้วก็ความที่มันแบบด้านทิศมันตะวันออกตะวันตกพอดีอะไรเงี้ยมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของแสงแดดเร็วมากเลยนะอย่างตอนนี้เรานั่งกันตอนนี้เกือบ10 โมงเช้าใช่ไหมครับมันเห็นแดดไล่มาเงี้ยผมรู้ว่า11 โมงเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาอีกประมาณ1 เมตรอะไรเงี้ยคือเราอยู่กับมันจนรู้ว่าเดี๋ยวแดดมันจะมาไล่เราแค่ไหนอะไรเงี้ยครับก็ดีเหมือนกันพอพี่เหลียงพูดถึงแสงที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยตรงนี้ผมเห็นในส่วนของเงาโคมไฟเนี่ยมันตกลงมาบนครีบนะครับซึ่งอันนี้ผมถามเชื่อมต่อตั้งแต่ตอนที่อยู่บริเวณด้านหน้าที่จอดรถเลยนะครับว่าทำไมพี่ถึงเลือกออกแบบเอลิเมนต์ที่มันเป็นครีบแนวตั้งแบบนี้แล้วก็ซอยทีแบบนี้เลยครับก็คิดง่ายๆครับข้างนอกอ่ะเราพยายามปิดไม่ให้มองเห็นส่วนข้างในเนี่ยเราอยากจะเห็นกันเองเยอะๆแต่เราไม่อยากให้คนที่อพาร์ตเมนต์เห็นเราใช่ไหมครับฝั่งอพาร์ตเมนต์ที่มองมาเนี่ยมันก็เลยเป็นครีบแนวตั้งๆอย่างนี้ครับคือเรามองเห็นกันเองฝั่งนี้ได้เต็มที่แต่ฝั่งนี้เขามองเฉียงๆมาไม่ค่อยเห็นเราคือการที่เรายื่นมาแบบนี้เนี่ยมันจะบังคนมองจากตรงนี้ก็บังครับแต่เรามองกันด้านอีกแกนหนึ่งมันเห็นอยู่แล้วมันมี privacy พอสมควรแล้วมันไม่อึดอัดถามพี่เหลียงต่อในเรื่องของวัสดุแล้วก็เรื่องของโทนสีที่เราเห็นเนี่ยก็คือจริงๆมันมีของสีของอิฐใช่ไหมพี่แล้วก็อย่างเข้ามาเราเจอกระเบื้องดินเผาส่วนของพื้นตรงนี้เป็นหินขัดกับตัวกรวดมันดูเป็นสีที่มันดูแมทช์กันนะพี่ตัวบ้านเองก็ออกเป็นโทนเทาๆเลยครับก็มันเป็นสีธรรมชาติแหละครับสีธรรมชาติมันก็มีความเป็นเอิร์ธโทนที่มันเข้ากันเองได้ไม่ยากครับ
ผมก็พยายามจะทำให้บ้านมันไม่แพงมากนะพูดตรงๆก็ใช้ของไทยๆครับแล้วก็เป็นของไทยที่เราเห็นมีประสบการณ์กับมันมานานเรารู้ว่ามันทนเวลามันเก่าแล้วมันก็สวยขึ้นอะไรเงี้ยเช่นอิฐหรือกระเบื้องดินเผาอะไรเงี้ยเรารู้ว่าพอมันมีคราบมีตะไคร่ขึ้นสีเขียวๆมันก็ยังดูสวยได้อยู่อะไรเงี้ยนะครับหินขัดเนี่ยมันก็ได้ความรู้สึกเย็นเหมือนหินนะครับเดินถอดรองเท้าก็เย็นอะไรเงี้ยนะแล้วมันก็ทำให้ต่อเนื่องจากข้างนอกเงี้ยลามเข้าไปข้างในแล้วก็ลามไปถึงในโถงบันไดซึ่งต่อเนื่องกันไปหมดอะไรเงี้ยจริงๆพอพี่พูดเรื่องการเชื่อมต่อกันเนี่ยตัวผนังอิฐเองก็ตั้งแต่ด้านนอกนะพี่มันก็เชื่อมต่อมาอย่างตรงนี้มันเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันไปหมดเลยนะแต่เราเดินเข้ามาครับก็จริงๆอิฐเนี่ยเอาจริงๆแล้วทางบ้านนี่ใช้ไม่ได้เยอะแต่มันใช้ในที่ที่เห็นอ๋อครับแล้วก็ผมก็ใช้ในที่ที่แบบคล้ายๆใกล้มือใกล้ตาสัมผัสได้อะไรแบบนี้ครับพวกนี้เวลามันถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนเรียบทาสีขาวอย่างเดียวเนี่ยเราเอาโต๊ะมาวางที่ชิดเนี่ยเราก็จะเครียดกับมันแล้วล่ะเดี๋ยวมันจะเกิดรอยหรืออะไรเงี้ยถ้าเป็นอันนี้ผมก็ไม่คิดมากจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันมีความสวยงามแบบกางเกงยีนอ่ะที่คุณเห็นรอยที่มันใช้จริงเนี่ยมันจะสวยผมรู้สึกอย่างนั้นครับจริงๆผมชอบแนวคิดเรื่องวัสดุของพี่อย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าการเลือกของที่เวลามันใกล้ตาเราก็ต้องเลือกแบบหนึ่งนะพี่ของที่บางทีมันอยู่ไกลหน่อยเราไม่ได้มีโอกาสจะต้องไปแบบจับหรืออะไรอยู่เราก็เลือกอีกแบบหนึ่งใช่ไหมพี่ครับจริงๆมันมีหลักการง่ายๆไหมครับว่าเราควรจะเลือกแบบไหนอ่ะก็ต้องเข้าใจว่าจริงๆใช้มันยังไงนะครับวัสดุทุกอย่างมันก็มีคุณสมบัติของมันแหละนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าเรามองอย่างเดียวหรือจับมันอย่างเดียวมันมีเรื่องอุณหภูมิใช่ไหมอย่างนะหินขัดเนี่ยเวลาเราถอดรองเท้าเดินมันก็มีความเย็นก็สบายอะไรเงี้ยมันมีความลื่นก็มันมีทุกมิติที่เราต้องรู้ว่ามันใช้กับมันยังไงครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่เหลียงพาเข้าไปด้านในต่อนะครับโอเคเชิญครับเข้ามาภายในบ้านแล้วนะครับอย่างส่วนพื้นก็อย่างที่พี่เหลียงบอกนะฮะก็เป็นหินขัดเชื่อมต่อกันมาหมดเลยนะครับส่วนนี้เข้ามาก็จะเป็นลิฟวิ่งเป็นรับประทานอาหารแล้วก็เป็นส่วนของเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นครัวเป็นแพนทรีเบาๆอย่างนี้นะฮะครับจริงๆก็ไม่เชิงเบาครับทำทุกอย่างที่นี่ยกเว้นแต่ผัดอะไรหนักๆมีครัวเปิดหลังบ้านมีครัวเปิดหลังบ้านด้วยครับนี่ก็คือมีเตาไฟฟ้ามีพวกเตาอบอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับส่วนฝั่งนี้ก็คือจะมองไม่เห็นคอร์ดนะคะแต่อย่างที่พี่บอกก็คือตัวครีมนี้มันก็จะทำหน้าที่ในการกันมุมมองจากอพาร์ตเมนต์นะพี่ครับมันก็บังในหลายๆส่วนไปต่อเนื่องกันเลยนะฮะแล้วในขณะเดียวกันคือเราก็ยังสามารถที่จะมองเห็นคอร์ดอยู่นะพี่มันก็เป็นอีกหนึ่งเอลิเมนท์ที่ผมว่ามันแก้ปัญหาเรื่องมุมมองได้ดีมากๆเลยฮะภายในตรงนี้เนี่ยพอเรามาดูฝั่งนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการออกแบบเป็นแบบตู้เก็บของไปตลอดแนวเลยนะฮะแนวคิดในการออกแบบตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงพี่ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกครับคือคนในบ้านอยู่เยอะแล้วของก็เยอะมากครับที่เห็นเนี่ยก็เต็มหมดไม่ได้แบบว่าเป็นโล่งๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็นอกจากเก็บของก็ดีไซน์ให้มันนั่งได้ด้วยตลอดแนวอะไรเงี้ยครับมาอยู่กันหลายๆคนมีแขกมีอะไรก็จะได้นั่งได้ทุกมุมโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่เดียงพาขึ้นไปชั้นบนต่อครับผมตรงนี้นี่บรรยากาศดีเลยพี่ใช่ครับก็ผมคิดว่ามันเป็นหัวใจจุดหนึ่งของบ้านเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นจุดที่ทุกคนต้องเดินผ่านทุกวันน่ะครับตั้งแต่ตอนที่พี่ส่งรูปมาให้ผมแล้วผมรู้สึกว่าสเปซตรงนี้แบบมันเวิร์กมากก็เป็นโถงบันไดที่โค้งขึ้นมาเป็นแบบสไปรัลอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างเก้าอี้ตัวนี้กับกีตาร์ตรงนี้นี่คืออันนี้คือมีจริงๆใช่ไหมพี่เหรียญนี้พี่เซตเพราะว่าผมมาถ่ายแล้วไม่จริงตั้งใจว่าไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องของแบบดนตรีเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับคือผมเห็นว่ามันเป็นทรงกลมแล้วก็เสียงมันจะก้องๆนิดนึงอย่างนี้เราคุยกันเสียงจะก้องๆนิดนึงครับเวลาที่มันมีเสียงที่เป็นธรรมชาติผมว่ามันก็จะสนุกจริงๆตั้งใจว่าจะตั้งเปียโนแต่ว่าลูกยังคอนวินส์ลูกไม่ได้เดี๋ยวสักพักแต่กีตาร์ผมเล่นครับครับตรงนี้ที่ผมเห็นอยู่นี่อันนี้มันเรียกว่าเป็นยังไงดีพี่เป็นคือผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของบ้านก็เลย
คิดว่าน่าจะทำอะไรที่เป็นสัญลักษณ์บันทึกไว้นะครับ ก็หมุดอันเนี้ยมันก็จะมีบันทึกว่าวันที่เริ่มสร้างคือวันที่ 30 กรกฎาคมมันเกิดคุณพ่อผมครับแล้วก็วันที่เข้าอยู่เนี่ย22 เมษายนเป็นวันเกิดแม่ผมอ๋อเหรอฮะผมพอดีมากเลยว่าตรงใจครับคือตั้งแต่วันที่เริ่มสร้างวันลงเข็มวันแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันที่ย้ายเข้าอยู่ผมก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้ต้องอยู่ให้ได้ก็ย้ายเข้ามาอยู่มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราผูกชีวิตเราเข้ากับบ้านเข้าไปอีกมิติหนึ่งครับแล้วก็ถ้าเห็นลายจางๆเป็นลายมือเส้นมือของ5 คนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นลูกๆผมกับภรรยาก็รวมกัน5 คนก็เป็นเครื่องบันทึกครับว่าปีนี้ที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านเนี่ยมือเขาเคยเล็กเท่านี้อีก10 ปี15 ปีเขามาดูเขาก็จะได้ผูกพันกับบ้านคือจริงๆทำอะไรแบบนี้มันไม่ได้เสียตังค์มากขึ้นเลยแต่มันทำให้เรารู้สึกว่านี่มันเป็นสถานที่ของเรามีความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตรงกลางมันเหมือนเป็นโลโก้อะไรสักอย่างไหมพี่จริงๆมันเป็นสัญลักษณ์ของเซลติกที่หมายถึงครอบครัวครับเซลติกแบบทีมบาสบอสตันเซลติกนี่พี่จริงๆมันลากศัพท์แล้วก็มาเดียวกันแหละครับมันคือมันแปลว่าอะไรพี่มันเป็นชื่อใบไม้หรืออะไรบ้างครับผมเห็นโลโก้ NBA ใช่ไหมพี่หรือไม่ใช่ครับเอาจริงเซลติกมันเป็นยุโรปแล้วก็มันก็เป็นแบบคล้ายๆคติความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พวกทีมกีฬาก็เอาชื่อมาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นกลุ่มคติความเชื่อที่มีสัญลักษณ์อะไรเยอะมากเลยนะครับก็ดีเทลละเอียดมากเลยครับพี่แล้วก็ส่วนของโถงบันไดตรงนี้เนี่ยก็จริงๆผมว่าใครเห็นก็น่าจะว้าวแต่อยากให้ดูนิดนึงว่าคือตรงมือจับเนี่ยหรือว่าตรงแนวการตกตรงนี้นี่คือเหมือนพี่ตั้งใจให้มันเริ่มแบบพื้นขึ้นไปอย่างนี้เลยพี่ครับวืดวนขึ้นไปเลยอ่ะก็พยายามให้เส้นมันต่อเนื่องครับคือปกติราวกันตกมันมักจะมาปุ๊บแล้วก็หักลงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนกับเส้นมันไม่นำสายตาได้แรงพออะไรเงี้ยผมก็เลยต่อให้เส้นมันเลยไปที่พื้นหน่อยมันทำให้เรารู้สึกว่ามองต่อเนื่องไปถึงข้างบนนะครับอย่างผมมองเพิ่มเติมในส่วนของพื้นนะพี่เหลียงคือพี่ก็มีการเหมือนทำให้ตัวหินขัดเนี่ยพี่มันมีการซอยเป็นลักษณะเหมือนเป็นวงกลมเป็นรัศมีออกไปอย่างนี้ด้วยใช่ไหมพี่อ๋อครับมันต้องมีเส้นรอยแบ่งครับคือหินขัดมันก็เป็นวัสดุธรรมชาติที่มันแบบเสี่ยงจะมีรอยร้าวอะไรได้ง่ายอะไรเงี้ยครับก็ทำเป็นรอยแบ่งไว้ครับที่สำคัญก็คือฟังก์ชันที่เราเห็นเลยก็คือฟังก์ชันของการเป็นชั้นวางหนังสือโค้งรับแบบนี้แล้วก็โอ้โหสูงขึ้นมาอย่างนี้เลยจริงๆตอนที่ออกแบบพื้นที่โถงบันไดตรงนี้เนี่ยแนวคิดเป็นยังไงทำไมมันถึงมาด้วยการเป็นบันไดโค้งวนขึ้นมาแบบนี้ครับบ้าน2 ชั้นเนี่ยผมคิดว่าบันไดมันเป็นตัวสำคัญอันหนึ่งเลยที่จะทำให้รู้สึกว่าชั้น1กับชั้น2มันต่อเนื่องกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าบันไดโค้งเนี่ยมันให้ความรู้สึกสมูทต่อเนื่องกันแต่แน่นอนเราก็ต้องพยายามทำให้สเกลมันสบายๆบางทีถ้าบันไดเวียนแล้วแบบเวียนแล้วแคบไปตรงริมใกล้ๆมันก็จะเดินไม่สบายอะไรเงี้ยนี่ผมพยายามให้มันพอดีไม่กว้างเกินไปแบบเดินแล้วโหวงอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับผมก็ไม่ได้มีแอเรียของบ้านเยอะแยะมากมายที่แบบเล่นอะไรก็ได้ทุกที่ผมก็พยายามทำให้แต่ละบริเวณเนี่ยมันมีประโยชน์ใช้สอยทุกอย่างนะครับตรงนี้เป็นชั้นหนังสือก็เหมาะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่เก็บหนังสือเยอะแล้วก็พูดกับผมก็รู้สึกว่าหนังสือเนี่ยเก็บอะในอนาคตมีคนมาอ่านมันก็ยังเป็นประโยชน์ผมก็มีอุบายนิดหน่อยว่าอะไรที่หนังสือที่ผมอยากให้ลูกๆอ่านผมจะไว้ระดับล่างๆที่มันใกล้สายตาเรามองขึ้นไปด้านบนนี่ก็เห็นช่องแสงแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นช่องแสงแบบโอ้ขนาดใหญ่เต็มๆเลยไม่ครับถ้าใหญ่มากก็จะร้อนครับนี่ผมเป็นช่องซองหนึ่งประมาณ20 เซนครับแล้วก็เป็นวงแหวนล้อมรอบครับตัววงแหวนมันก็จะได้แสงเรื่อยๆตลอดวันตามมุมที่ดวงอาทิตย์มันสวิงใช่ไหมครับอาจจะมีตอนเที่ยงที่มันลงมาแรงเพราะว่าแดดมันตกลงมาตรงๆอะไรเงี้ยครับทรงกลมมันก็ให้ความรู้สึกสัมพันธ์กับธรรมชาติดีนะครับคือเราเห็นว่าดวงอาทิตย์มันเดินทางไปทางไหนมาไหนอะไรเงี้ยถ้าถามดีเทลในเรื่องของการก่อสร้างตรงนี้หน่อยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากรู้นะว่ามันยากมากไหมการทำชั้นแล้วก็เนี่ยโหมันโค้งแบบนี้ด้วยไปกับตัวฟอร์มของบันไดครับก็จริงๆการทำชั้นไม้ชั้นหนังสือไม้มันทำให้มองไม่เห็นความไม่เนียบของผนังโค้งนะ
ความจริงถ้าหนังโค้งอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นเกาะอิฐฉาปูนเรียบทาสีธรรมดาเนี่ยโหต้องสกิมอะไรแบบเยอะแยะเลยนะครับไม่งั้นแดดไล่มาก็จะเห็นเป็นคลื่นๆไอ้พอเป็นชั้นหนังสือมันก็เห็นเป็นลายไม้เห็นหนังสืออะไรเงี้ยมันก็ลดความไม่เนียบได้เหมือนกันครับแต่สำคัญคือมันต้องยึดให้แข็งแรงว่าอย่างเงี้ยถ้าคุณเห็นบางจุดแถวๆเนี้ยครับเท่ากับว่ามันเป็นชั้นหนังสือที่สูงขึ้นไปตั้ง6 เมตรกว่าอย่างเงี้ยเลยครับก็ต้องยึดเป็นพุกสลักเข้าไปที่หลังกำแพงให้แข็งแรงพอครับคุณมองตรงนี้คุณอาจจะสงสัยว่าแบบเอ๊ะแล้วถ้าพี่จะหยิบหนังสือชั้นบนสุดจะหยิบยังไงอะไรเงี้ยนะครับผมเฉลยให้เลยแล้วกันเพราะไม่มีคนถามผมมาหลายคนแล้วคือผมจะมีแท่นไม้ที่มันเท่ากับขั้นบันไดพอดีครับ3 อันแล้วผมก็จะทำให้มันคล้ายๆเป็นแบบเป็นแพลตฟอร์มที่มันเรียบๆได้อะแล้วผมก็พาดบันไดพาดบันไดขึ้นมันก็พาดบันไดมันก็จะถึงชั้นบนสุดได้พอดีอะไรเงี้ยครับหนังสือยากๆที่แบบไม่ค่อยอยากให้ใครหยิบได้ง่ายๆผมก็ไว้ข้างบนอยู่แล้วแต่ว่าเล่มบนสุดนี่ยิ่งมีมูลค่ามากๆเลยก็มีบางเล่มนะอย่างเนี้ยอย่างพวกประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมอะไรเงี้ยผมไปประมูลมามีเล่มหนึ่งอายุตั้ง100 ปีอ่ะเซอร์บาร์เนสเตอร์เฟเชอร์รุ่น Edition 4นะผมมี Edition 4กับ Edition ที่21เนี่ยอยู่วางอยู่คู่กันครับโอเคฮะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านบนต่อนะครับพอเดินขึ้นมาถึงชั้น2มีจุดหนึ่งที่อยากจะถามพี่เหลียงว่าตรงนี้ทำไมพี่เหลียงถึงทำให้มันเป็นแหลมๆเข้าไปอย่างนี้พี่ ก็จริงๆมันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรจำเป็นต้องใช้สอยหรอกครับแต่ว่าผมแค่อยากจะไปยืนแล้วก็มองลงไปเห็นจุดศูนย์กลางของบันไดแล้วจริงๆมันใช้ปีนเปลี่ยนไฟตรงนี้ได้ด้วยครับอาจจะผมไปฝังใจจากไอ้นี่ครับพีระมิดที่ลูฟงานในเอ็มเปที่ปารีสอ่ะตรงกลางพีระมิดมันจะมีมุกแหลม45 องศาออกไปเหมือนกันดูสารคดีและเอ็มเปไปยืนถ่ายรูปมันสวยดีเอาซะหน่อยลูกๆก็น่าจะชอบมากเลยนะคะตรงนี้ก็มันเป็นพื้นที่ที่เป็นบันไดก็จริงแต่ผมว่ามันก็นั่งอ่านนั่งทำอะไรได้ตรงนี้นะฮะใช่ครับหนังสือพวกนี้ไม่ได้แยกกันคือปนกันทั้งหนังสือวิชาการของผมสถาปัตย์หนังสืออ่านเล่นหนังสือเด็กปนกันหมดเลยครับในส่วนของชั้น2เนี่ยครับพี่มันมีห้องนอนเมื่อกี้ตอนแรกที่เข้ามาบ้านพี่บอกว่ามี6 ห้องนอนใช่ไหมฮะ5 ห้องเนี่ยอยู่ชั้น2 5 ห้องเลยนะฮะจริงๆก็ขึ้นมาชั้น2ก็มีแต่ห้องนอนเรียงรายเต็มกันไปหมดเลยครับก็พยายามจัดให้คอมแพคก็มีคอริดอร์เท่าที่จำเป็นอะไรเงี้ยนะครับครับผมเดี๋ยวให้พี่พาไปดูนะฮะครับเชิญเลยครับผมคือพื้นที่ส่วนกลางที่เราเห็นมันก็จะเป็นเนี่ยฮะเป็นคอริดอร์แบบนี้นะครับแล้วก็แตกเข้าเป็นห้องต่างๆอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ก็เดี๋ยวให้พี่เหลียงพาไปดูห้องนอนพี่นะครับครับผมอันนี้มันเป็นเป็นช่องแสงเหรอฮะเป็นช่องแสงครับก็จริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับคือทางเดินตรงนี้มันถ้าเจาะแสงเยอะมันก็จะร้อนเพราะมันเป็นทิศตะวันออกนะครับสายจะร้อนผมก็คิดว่าแค่นี้กำลังดีแล้วประตู2 ประตูสว่างอะไรอย่างนี้นะครับแต่ครั้นี้เผอิญเจาะทางนี้มันเป็นช่วงแดดสายๆพอดีผมก็มาคิดได้ว่าจริงๆผมเองผมเกิดช่วงเวลาสายๆนะครับของวันที่10 ตุลาคมผมก็เลยไปคำนวณมาว่าแบบไอ้มุมวันที่10 ตุลาคมเนี่ยมันเป็นแสงแดดมันกี่องศาอะไรเงี้ยก็เจาะช่องเป็นช่องผอมๆเข้าไปอะไรเงี้ยครับก็ถ้าทุกวันที่10 ตุลาคมแดดมันจะขึ้นตรงพระอาทิตย์จะขึ้นตรงแนวสล็อตตรงนี้ครับเฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอพี่ซึ่งอันนี้ก็คือมันเป็นการคำนวณได้ตามแบบโปรแกรมอะไรที่มันจริงๆเกือบเป๊ะๆอยู่แล้วใช่ไหมเกือบทุกซอฟต์แวร์มันคำนวณได้ครับแต่มันจะมาผิดพลาดตอนที่เราตั้งผังบ้านนี่แหละซอฟต์แวร์ตรงครับก็มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราบอนดิ้งเราเข้ากับบ้านชัดขึ้นเรื่อยๆนะพี่ว่าแบบไอ้ดีเทลพวกนี้มันทำให้บ้านนี้มันผมว่าความหมายมันมีความหมายลึกซึ้งขึ้นนะฮะครับโอเคฮะเดี๋ยวให้พี่เหลียงพาเข้าไปดูในห้องนอนนะครับต่อครับโอเคครับเชิญครับครับโอ้โหครับเชิญครับตอนแรกเข้ามาก็ยังไม่เห็นเตียงไม่เห็นอะไรห้องนอนพี่เหลียงนี่คือกินพื้นที่ก็คือเป็นตัวยูใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือฝั่งหนึ่งเลยคือปีกหนึ่งขาหนึ่งของฝั่งตัวยูครับ
นี่คือเป็นแนวหน้าบ้านเลยตอนที่เราเดินเข้ามานะ เป็นหน้าบ้านใช่ครับฝั่งนี้หน้าบ้านครับ คือพอเข้ามาเนี่ยส่วนแรกก็คือมันเป็นส่วนของเนี่ยผมเห็นเป็ ห้ น องน้ำกับห้องแต่งตัวปนๆกัน อ๋อ ครับคือเป็นห้องน้ำอยู่ตรงกลางแล้วก็ตู้เสื้อผ้าวนล้อมรอบครับ ครับ แล้วก็เห็นว่ามีการเจาะช่องแสงอะไรลงมาแบบ คือตรงบริเวณตรงเนี้ยคือแบบไม่มืดเลยนะพี่ ครับก็กลางวันจะได้ไม่ต้องเปิดไฟครับ อ่า แล้วมันก็ทำให้เราแบบได้สัมผัสกับธรรมชาติมากขึ้น ตื่นเช้ามามีแสงธรรมชาติมาล้างหน้าแปรงฟันมันก็ฟีลดีอ่ะ ครับพอมาถึงตรงนี้ก็ อันนี้เรียกว่าห้อง ผมเรียกมันว่าห้องลำลองคือเป็นห้องที่ทำกิจกรรมเกือบทุกอย่างที่ไม่ต้องแต่งตัวเรียบร้อยไม่ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ก็เป็นห้องที่ใช้เวลาอยู่เยอะมากที่สุดห้องหนึ่งอะไรยุ่งๆอะผมจะไว้ที่นี่หมด แต่ว่าพอเข้าไปห้องนอนปุ๊บไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลย ชาร์จโทรศัพท์อะไรผมชาร์จข้างนอกหมด อ๋อลูกก็เข้ามาอยู่ในห้องนี้ด้วยใช่ไหมพี่ เขาก็มาก็ อืม เราก็อยากให้เราอยากเป็นครอบครัวที่แบบทำทุกอย่างกันอะไรเงี้ยนะก็ลูกก็มาเล่นมานั่งทำกันบ้านอะไรเงี้ยครับ ครับ จริงๆพอพี่พูดแบบนี้คือ นึกไปถึงอย่างเวลาบ้านตามแบบโครงการอ่ะมันจะชอบมีแบบ Family Room อย่างนี้นะพี่ ซึ่ง Family Room ก็จะแยกอยู่สมมติขึ้นชั้น 2มาเจอเลยอะไรเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่าแบบเนี้ย Family Room จริงๆนะพี่ ก็ครับมันก็เป็นพื้นที่สบายๆที่แบบง่วงก็เข้าไปนอนอะไรเงี้ย อ่า แต่ว่ามีกติกากันว่าไม่เอาอิเล็กทรอนิกส์เข้าห้องโน้น มือถืออะไรโน้ตบุ๊กอะไรห้ามเข้าเล ครั ย บแล้วก็จุดเนี้ยผมมองเห็นเกือบทุกห้องในบ้าน เห็นห้องแม่ เห็นห้องลูก3ห้อง เห็น ครับ ห้องนั่งเล่นข้างล่าง เห็นกระทั่งว่าแบบลูกดูทีวีรายการอะไรอยู่ อีกจุดหนึ่งนะพี่ตรง พอย้อนกลับมาดูด้านตรงเนี้ยฮะช่องแสงที่อยู่ข้างบนตรงเนี้ยมันก็คือช่องแสงที่ผมเห็นตอนที่อยู่หน้าบ้านเลย ครับ ตรงนี้ทำไมพี่ถึงเจาะขึ้นไปแบบสูงอยู่เหนือไอ้พวกตู้เก็บของอย่าง อ๋อ เงี้ย อย่างนี้ครับ ก็คือให้มันสูงระดับพ้นสายตาไปแล้วอะครับ ครับ เวลาบ้านตรงข้ามมาปุ๊บเนี่ยเขาจะได้ไม่มองเห็นเราแต่งตัวไม่เรียบร้อย ครับ ครับ แล้วมันก็ไม่ได้สูงมากเกินไปชนิดที่มือเอื้อมไม่ถึง อืม อันนี้พวกนี้เป็นบานเลื่อนบานกระทุ้งอะไรเงี้ย ก็เปิดเอื้อมถึงได้หมดเช็ดได้หมดนะครับ อ่า แล้วก็ผมก็เจาะให้มันลึกเข้ามานิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าใต้หน้าต่างอ่ะมันจะเป็นตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของอะไรเงี้ย เวลาอยู่ในห้องเราก็ไม่รู้สึกว่ามันมีวอลลุ่มของตู้มันมาเบียดเราอะไรเงี้ย ครับเนี่ยอย่างแค่ตู้เนี้ยเมื่อกี้ผมก็รู้สึกพอพี่บอกว่า มันมีส่วนของตัวผนังด้านนอกที่เราทำเป็นแบบวาล์วเข้ามาใช่ไหมพี่ มันก็กลายเป็นพื้นที่สำหรับไอ้ตู้เก็บของตรงนี้อ่ะซึ่งมันส่งผลต่อสเปซภายในมากๆเลยกับการที่เรารู้สึกว่าตู้ยื่น มาทำให้เราห้องมันแคบกับอันนี้อันนี้มันคนละแบบกันเลย ก็ นะ เปลี่ยนวิธีการมองครับ ครับ แล้วก็พอลึกเข้าไปอีกก็จะเป็นอีก ก็ ห เป็ นึ่ น งโซ ห้อง น น ของห้องน อ อน น ครับ ครับ ก็เป็นห้องนอนที่วางเตียงกลางห้อง แล้วก็ฝั่งนั้นก็ยังคงมีแนวของเป็นตู้เสื้อผ้าใช่ไหมฮะคือยังคงเห็นการออกแบบบิวอินที่มันเก็บของได้เยอะต่อเนื่องมาจากข้างล่าง ซึ่งผมว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบยังย้อนกลับไปบอกว่าพี่คิดหลาย ๆ อย่างไว้เรียบร้อยค่อนข้างจะแบบว่าเป๊ะมากๆเลยนะสำหรับการที่แบบพอมาใช้ชีวิตจริงเหมือนแบบว่ามองเห็นแล้วว่ามันจำเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็อาจจะเพราะผมก็อายุไม่น้อยแล้วมั้งแล้วผมก็ทำอาชีพนี้แล้วก็คิดต่อเนื่องกันมาหลายปีอะไรเงี้ยครับมันก็พยายามทำนายว่าชีวิตเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับโอเคเลยครับพี่บริเวณตรงนี้นี่มันก็มีแบบเป็นระเบียงเล็กๆตรงนี้ด้ เป็ วน ย ระเบียงตื้นๆครับ ครับ ก็จริงๆทุกบ้านเปิดได้หมดช่วงนี้อาจจะแสงแรงหน่อยนะครับก็เปิดได้หมดครับออกไปยืนได้ บางทีลูกๆเล่นอะไรกันผมก็ตะโกนลงไปเรียกอะไรอย่างเงี้ย ฮะตรงนี้เปิดมาแล้วก็นั่งอย่างที่พี่เหลียงบอกนะฮะ ครับเก มั ล นก็ พอดีกันนั่งได้ครับ คือก็ดึกภาพว่าถ้าเกิดมีจัดงานอะไรกันมันก็เชื่อมโยงกันเลยนะฮะ อ๋อครับก็ช่วงปีใหม่อะไรที่ผ่านมาก็จัด ไปหลายรอบเหมือนกันครับ ออฟฟิศของพี่เหลียงก็คืออยู่ใกล้ๆนี้เลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับก็คือจริงๆคืออพาร์ตเมนต์ตึกแรกนะครับ ตึก ครับ หน้านู้นเลยครับ ผมก็เดินไปเดินมานี่นะครับ เดินไปทำงาน จริงๆก็รู้สึกว่าพอออฟฟิศอยู่ใกล้เนี่ยก็มีเวลาให้ครอบครัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็อย่างบ้านหลังนี้เองอะผมรู้สึกว่า
มันเป็นบ้านที่ครอบครัวใหญ่นะพี่ซึ่งเดี๋ยวนี้ในสังคมไทยเราก็ไม่ค่อยเห็นส่วนมากครอบครัวเดี่ยวแยกกันไปอยู่เองหมดแล้วนะฮะจริงๆแล้วในมุมมองของพี่ว่าครอบครัวใหญ่ความอบอุ่นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นข้างในเนี่ยสถาปัตยกรรมมันมีส่วนสามารถที่จะเพิ่มเรื่องตรงนี้ให้ได้มากน้อยแค่ไหนฮะอ๋อแน่นอนครับคือเอาทีละเรื่องนะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยได้มาอยู่รวมกันอยู่ด้วยกันเนี่ยได้มันประหยัดกว่านะครับคุณสร้างบ้านหลังเดียวกับสร้างบ้าน3 หลังมันก็ประหยัดกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาจริงๆคนสูงอายุมีเด็กอยู่ใกล้ๆเขาก็มีความสุขครับเด็กๆมีผู้สูงอายุอยู่ใกล้คอยสอนคอยพูดให้เขาก็อุ่นใจอ่ะสิ่งที่พูดสิ่งที่สื่อสารกันมันก็เป็นเรื่องที่ดีผมว่ามันก็มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับแต่ว่า เราก็ต้องเตรียมพื้นที่ให้มันพร้อมรับแล้วการสร้างบ้านที่มันจะเหมาะกับคนที่อยู่รวมกันหลายๆเจเนอเรชันนี่จริงๆมันยากนะพี่เพราะว่าไลฟ์สไตล์ก็แตกต่างกันฟังก์ชันที่ต้องการก็แตกต่างกันรวมไปถึงถ้าเรามองให้ลึกไปถึงการคำนึงถึงพวก universal design อะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดมีคนที่อยากจะปรับบ้านตัวเองหรือมองบ้านที่เป็นครอบครัวใหญ่พี่ว่าอะไรที่มันสำคัญนะเอาจริงๆงานทุกชนิดก็ควรจะคิดถึง universal design อยู่แล้วนะครับคืองานสถาปัตย์งานก่อสร้างอาคารเนี่ยคือจะทำเล็กยังไงมันก็เป็นของแพงใช่ไหมครับจะสร้างบ้านหลังเล็กไงมันก็ราคาเป็นแสนเป็นล้านทั้งนั้นหลายล้านอะไรเงี้ยนะครับมันก็ควรจะคิดยาวๆแล้วก็มองไปไกลๆมันทุกคนมันไม่ได้แข็งแรงตลอดไปนะครับมันก็วันนี้เราแข็งแรงดีเรายังมองว่าเฮ้ยจะต้องสร้างให้ยูนิเวอร์แซลให้คนอื่นแต่ไม่ใช่จริงๆแล้วมันอาจจะเพื่อตัวเรานี่แหละเพื่อตัวเราในอนาคตนี่แหละใช่ครับแล้วก็เด็กๆก็เหมือนกันครับจริงๆผมออกแบบบ้านมาหลายหลังมากบางหลังออกแบบตอนเจ้าของบ้านยังโสดอยู่แต่พอบ้านยังไม่ทันเสร็จได้ลูกมาอะไรเงี้ยก็กลายว่าต้องไปเปลี่ยนไปปรับแล้วเมื่อกลายว่าดีไซน์มันเสียเราควรจะคิดตั้งแต่ day 1เลยโดยเฉพาะบ้านเพราะว่าบ้านมัน personal มันอยู่กับเรานานแล้วอย่างบ้านหลังนี้พี่ว่ามันสะท้อนตัวตนพี่ยังไงหรืออะไรที่พี่คิดว่าในการสร้างบ้านมันสำคัญแน่ๆแล้วมันทำให้เราเห็นเลยว่ามันเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ให้ความสำคัญกับการออกแบบบ้าน1 หลังมากๆโหจริงๆในแง่ว่าผมเองผมเป็นสถาปนิกแล้วก็ทำงานมาพอสมควรเนี่ยสิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลยนะสำหรับการออกแบบบ้านหลังนี้นะคือผมกลัวว่าวันหนึ่งผมจะเบื่อมันเพราะเราก็เห็นแบบทำงานก็เยอะใช่ไหมครับแล้วแต่ละงานแต่ละซีรีส์แต่ละปีของเรามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็เหมือนการแต่งตัวเรามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยผมก็กลัวว่าไปทำอะไรที่แบบชอบวันนี้แต่อีก3 ปีไม่ชอบมันก็เสียดายเหมือนกันก็พยายามเลือกที่มันแบบคิดว่าเราจะอยู่กับมันไม่ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แน่นอนคือผมไม่ได้แบบมีฐานะแบบทำบ้านวัสดุแพงๆแบบอันลิมิตได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับผมก็เลือกของที่ประหยัดนะครับแล้วก็คิดว่าคุ้มค่าที่เราได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มันก็คิดด้วย mindset แบบเนี้ยมันก็ประกอบกันขึ้นมาเป็นบ้านหลังนี้ขึ้นมาอย่างในมุมที่พี่บอกว่าวันหนึ่งพี่กลัวว่าจะเบื่อบ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนคิดเหมือนกันนะพี่ตอนว่าไม่ว่าคุณจะออกแบบเองหรือให้สถาปนิกมาออกแบบอะไรเงี้ยเราอาจจะมีปัญหาว่าเราจะไปทางไหนสไตล์แบบไหนสุดท้ายอะไรที่มันควรจะเป็นคำตอบในการที่เราจะสร้างบ้าน1 หลังอะพี่โอ้โหผมถามยากมากเลยนะคำถามเนี้ยผมคิดว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จหรอกนะครับแล้วจริงๆงานที่ผมออกแบบให้คนอื่นแต่ละงานหลายงานก็ไม่เหมือนกันเลยครับก็คิดว่าต้องพยายามมองไปยาวๆมองไปไกลๆครับว่าชีวิตเรามันมีแนวโน้มจะแบบปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องไม่มองข้ามเรื่องเล็กๆก็ผมคิดว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราเจอมันทำมันย้ำๆทุกวันน่ะมันกลายเป็นเรื่องใหญ่มันกลายเป็นสะสมเป็นนิสัยเป็นชะตาชีวิตของเราได้เลยครับก็ผมคิดว่าเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆแล้วก็ทำใจเปิดกว้างยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตครับสุดท้ายในมุมมองของพี่เองพี่คิดว่าสถาปัตยกรรมที่มันดีสำหรับในอนาคตอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มันควรจะต้องมีในบ้านทุกหลังหรือในอาคารในอะไรเงี้ยโอเคคือผม
คิดว่าถึงสุดท้ายแล้วทั้งโลกมันไปเรื่องเดียวกันหมด มันคือคำว่า empathy หรือความสามารถในความเข้าใจว่าคนอื่นคิดยังไง เข้าใจว่าคนอื่นจะใช้งานยังไงอะไรเงี้ย ครับ เอาจริงๆนะผมคิดดูบ้านเนี่ยทำสวยๆเท่ๆลงหนังสือไปไม่มีความหมายเลย ถ้าอยู่จริงๆแล้วมันไม่สบายมันไม่เข้าใจมันไม่ได้ใช้อย่างที่ตั้งใจที่ออกแบบไม่มีประโยชน์เลยนะครับแล้วผมคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เฉพาะสถาปนิกอะทุกอาชีพเลยอะคือคนที่มีความสามารถในความเข้าใจผู้อื่นได้จริงๆในออฟฟิศเนี่ยผมมีคำถามที่ชอบถามกันบ่อยๆเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นตังเราทำป่ะ สมมติไอ้บันไดยากๆกันเนี้ยถ้าเป็นตังเราถ้าเป็นพ่อเราเดินอ่ะทำไหมถ้าเราไม่กล้าทำที่บ้านเราอย่าทำให้ลูกค้าอย่าทำให้ลูกค้าแต่ถ้าเรากล้าแล้วเราคิดว่าแบบมันคุ้มที่แบบจะนั่นนะอันนี้โอเคมาเดี๋ยวลุยกันต่อก็วัดกันง่ายๆนะครับดีนะพี่ก็ถือว่าหลายๆงานเนี่ยผมว่าลูกค้าไม่มั่นใจอ่ะแต่ผมบอกว่าเฮ้ยผมกล้าให้ลูกผมนั่งตรงเนี้ยก็จบครับขอบคุณพี่เหลียงมากๆเลยนะฮะที่วันนี้ให้พามาดูบ้านแล้วก็ผมเองก็ยังอยากจะเห็นบ้านหลายๆหลังในประเทศเรามันก็กลับมาสู่เนี่ยบ้านที่เป็นครอบครัวขยายมีการดูแลกันมีความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วผมรู้สึกว่ามันดูแข็งแรงกว่านะพี่แล้วมันก็น่าจะฟูมฟักที่ทำให้แบบลูกๆเด็กๆเนี่ยโตไปเป็นคนที่ดีขึ้นมาได้แล้วผมก็เชื่อว่าบ้านมันก็เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะพี่ครับดีไซน์ฟัน EP นี้จบแล้วนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะพาไปดูที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งได้เลยนะครับผมกับพี่เหลียงไปก่อนแล้วครับเจอกันครับ